สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวกันนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูปลาอินทรีทอดน้ำปลาค่ะเป็นเมนูง่ายๆนะคะที่ใครๆก็ทำได้ไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูปลาอินทรีทอดน้ำปลากันเลยค่ะเราจะเริ่มจากการทอดปลาอินทรีนะคะก่อนอื่นก็ล้างนะคะแล้วก็ซับน้ำให้แห้งเนาะเพราะว่าเวลาทอดเนี่ยน้ำมันจะกระเด็นเพราะมันมีน้ำก็เอาให้แห้งที่สุดค่ะทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะค่ะพอด้านล่างสุกนะคะก็กลับด้านค่ะเราก็จะทอดให้เหลืองแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะค่ะหลังจากเราทอดตัวปลาอินทรีจนสุกเหลืองกรอบนะคะเราก็พักเอาไว้ให้เขาเสด็จน้ำมันก่อนเราก็มาทำในส่วนของน้ำปลานะคะที่เราจะเอามาคลุกกับตัวปลาค่ะก็ใส่เป็นน้ำปลาลงไปค่ะตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะรสชาติเราจะเอาแบบหวานๆเค็มๆค่ะยังไม่ต้องใส่เค็มมากเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเค็มเกินไปเนี่ยมันจะปรุงยากแล้วก็เคี่ยวเขาไปเรื่อยๆค่ะเติมน้ำสะอาดเล็กน้อยค่ะคนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายนะคะพอเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะตัวน้ำปลาก็จะเริ่มข้นขึ้นค่ะเราก็เอาเนื้อปลาที่เราทอดเอาไว้แล้วลงมาใส่คลุกเลยค่ะเสร็จแล้วก็คลุกให้เขาเข้ากับตัวน้ำซอสนะคะค่ะหลังจากที่คลุกน้ำปลากับตัวปลาอินทรีที่เราทอดเรียบร้อยแล้วเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปลาอินทรีทอดน้ำปลานะคะก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำได้ง่ายๆใครๆก็ทำได้ค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถไปติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ